เอาแค่นี้ก่อนถ้ามันยังไม่ขนาดนั้นเธอเอาแค่ตรง F ออกให้มันมี F ออกมาก่อน live โอเคคุณพี่ชัยขอบคุณค่ะพี่ชัยมาแล้ว thank you okay guys last chapter 14กี่หน้าเนี่ยไม่เยอะokay so chapter 14 June 6 1944 just after midnight the night was very dark with thick clouds covering the stars they walked along the paths Paul knew so well นัตตี้สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะใครเรียกแม่เจสเอาเธอนั่นเอง เธอไม่ต้องเลี้ยงฉันแม่ทุกทีก็ได้เดี๋ยวเขาจะรู้ว่าฉันมีลูกทำไมเป็นคนอย่างนี้ล่ะ บางทีก็จะเอาแอบไปแบบไปหลอกหนุ่มได้บางทีเนี่ยฮะ so they walked along the paths Paul knew so well the night was so quiet and peaceful it was impossible to imagine what was ahead แค่นี้ก่อนนะ the night was very dark very was night dark ชัดไหมอะชัดทุกคำเด้อแต่ทีนี้ อย่างที่บอกไปเนาะเวลาเราฝึกอ่านเป็นคำๆแบบนี้นะคะแต่ว่าถ้าเธอไปอ่านเวลาพูดจริงๆนะหรือว่าอ่านแบบเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่มาช้าทุกคำขนาดนั้นมันก็จะเป็นการรวมใช่ไหม The night was very dark เห็นปะมันก็จะตัดไปเยอะเหมือนกัน with thickชัดมากไหม น้ำลายเต็มจอแล้ว thick clouds clouds คำว่า clouds ก็คือเมฆฝนไม่ใช่ก้อนเมฆใช่ไหมคำว่า thick ก็คือมันหนาใช่ไหมคะcovering the stars ความหมายก็คือมันมืดมากอะหมอกมันหนาตอนกลางคืนเนี่ยมองไม่เห็นดาวเลย They walked along the paths Paul knew so well. If you know something so well, that means you know it very well. You know it good. You know it a lot. Okay? หมายความว่ารู้จักดีนะคะ so well. The night was so quiet and peaceful. Quiet and peaceful ส่วนมากไปด้วยกันนะทุกคนเหมือนกับมันเงียบแล้วมันก็แบบเป็นไงมันมีความสันติมันก็ไม่ใช่ไงถ้าแปลสันติมันมีความแบบความ peaceful อะ ความสงบโอเคขอบคุณค่ะมีความสันติเนาะ อะไรวะคืนนี้มันช่างมีความเงียบและความสันติจังเลยขอบคุณคุณเจสช่วยอะไรเนี่ยโอเค so the night was so quiet and peaceful it was impossible ต้อง stress ตรงไหนได้ยินไหมเมื่อกี้คุณเจส stress นะ impossible to imagine ได้ยินไหม stress ตรงไหน imagine monotone ต้องเป็นอะไร imagine นี่คือ stress เสียงทุกคนภาษาอังกฤษมีนะภาษาไทยไม่มีเพราะฉะนั้นนี่คือสาเหตุอีกหลักๆหนึ่งเลยที่การ stress แล้วบ้านเราด้วยความที่มันไม่รู้อะเนาะมันไม่มีการ stress เสียงมันก็เลยอาจจะทำให้เรา stress ผิดที่ทีนี้พอบางทีพูดภาษาอังกฤษ stress ผิดที่ฝรั่งงงเป็นอีกสาเหตุหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นก็เก็บไปค่อยๆเก็บไปนะคะแปลน่ารักเวอร์น่ารักหรือว่าหน้าแบบหน้าสักทีพูดอะไรอย่างเงี้ย Hello live people and everyone in live พี่ชายขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะทักทายค่ะimpossible to imagine what was ahead ก็คือมันเงียบสงบมากเป็นไปไม่ได้เลยที่จะคิดถึงว่าอะไรมันอยู่ข้างหน้ารอเราอยู่นะคะ those ships must already be gathered in the channel packed with soldiers Mr. Leon said there might be close to 150,000 men not only from America and England but Canada and Greece and other countries too. Gathered ตัว R ไม่อ่าน gathered เธอไลฟ์นี้เธอลงฉันลงเธอต้องได้แล้วนะตัว R เนี่ยไม่อ่าน gathered โอเคไหม gathered ดีนะคะ channel packed ตัว K ใส่ ed เป็น T packed soldiers ถ้
ทหารไม่อ่าน soldier ไม่ต้องเจอขนาดนั้น soldiers มี s ไหมถ้ามี s ใส่นะคะไม่มี s ก็ soldier Mr. Now said there might be close to เวลาอ่านพวกนี้นับเป็นหน่วยค่ะนี่คือ 100 ถูกไหมนี่คือ 100 นะทีนี้พอคอมมาขึ้นมาอีกมันมาอีก 100 เธอก็อ่าน 100 ใหม่ 150,000 ได้ป่ะถ้าไม่ใช่ 100 ก็เป็นสมมติ 50,000 พูดยังไงอันนี้เป็น 100 อันนี้อะไรวะอันนี้ 50 ดิ50อะไรวะ 50,000 50,000 เห็นป่ะอันนี้เป็น 100ก็เป็น 150,000 250,000 พูดว่าอะไร 250,000 ได้ไหม 68,000 พูดว่าอะไร 68,000 68,000 อันนี้มันอยู่ต้องเป็นเลข 6 กับเลข 8 เลข 6 กับเลข 8 คืออะไร 68 so 68,000 alright ได้ป่ะค่อยๆไป so 150,000 men not only from America and England but Canada and Greece and other countries too มาจากหลายที่เด้อ Paul thought of what it must be like for those soldiers riding through the choppy waters in the dark. Would they get seasick? Paul had the one time he went on a boat ride on the channel. Paul thought of what it must be like. What it must be like. เฮ้ยบางทีก็คิดนะว่าไอการเป็นทหารนี่มันเป็นยังไงวะได้เอาไปใช้เลย Sometimes I think what it must be like to be a superstar ใช่ไหมบางทีฉันก็นั่งคิดว่าเป็นซูเปอร์สตาร์นี่มันต้องเป็นยังไงนะต้องเจออะไรบ้างนะต้องทำอะไรบ้างนะแนวนั้น riding through the choppy waters นะคะคำว่า choppy ในที่นี้ไม่ใช่แบบ choppy 50% 11 ไม่ใช่นะคนละเสียงนะ มันเข้าไปกันได้ยังไงวะโอเค choppy waters ก็คือเธอคิดภาพไหมว่าคลื่นอะคือคำว่า chop นะตั้งแต่มันก็แปลว่าสับโอเคคิดอยู่ chop ใช่ไหมแปลว่าสับ choppy ในที่นี้ก็คือน้ำมันสับพอแปลไทยอีกรอบนึงก็คือคลื่นมันแรงอะน้ำมันกึกกักนั่นเองนะคะ Would they get seasick ก็คือเมาเรือ seasick เมาเรือเมารถคืออะไรเดาสิ car sick เมารถนะคะเมารักคืออะไร love sick ได้ด้วย You're the love sick girl โอเคผ่าน anyway so ได้แล้วนะ seasick เมาเรือนะคะ car sick ก็คือเมารถนะจ๊ะ so Paul had the one time he went on a boat ride on a channel and what would happen when they got to the beaches the boats wouldn't be able to bring them all the way in the landเอาใหม่ the boats wouldn't be able to bring them all the way into the land Mr. Leon had explained they would have to get off the boats and at least 100 yards from the beach. They would wade ashore in the freezing water, carrying their guns and supplies. What would happen if they got to the beaches? แล้วถ้าเขามาถึงที่ชายหาดแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นเนาะ The boats เห็นไหมถ้าไม่มี s อ่านว่า boatพอมี s เข้าไปเธอจะเป็น boats มันจะมีเสียงทีตัดลงไปเหลือนิดนึง boats โอเคคุณซูจิน โอเคเรื่องนี้อยู่จ้ะ survived สงครามโลกครั้งที่ 2นะคะ so the boats wouldn't be able to bring them all the way into the land นะคะ all the way หมายความว่าตลอดไปจนถึงอะไรสักอย่างหนึ่ง all the way to the land ก็หมายความว่าเรือมันไม่สามารถที่จะเข้ามาแบบจนถึงชายหาดได้อะมันจะต้องจอดออกไปสักนิดนึงใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นthey would wait ashore คำว่า wait ashore ก็คือแบบรออยู่ตรงนั้นน่ะมันขึ้นบกยังไม่ได้มันก็นั่งอยู่ในเรือก็คือรอที่จะขึ้นบกนะคะแต่ยังขึ้นไม่ได้นะ freezing water ก็คือน้ำเธอมันหนาวเด้อเวลาถ้าเธอไม่เคยหนาวนะเวลาหนาวแล้วยิ่งอยู่ในน้ำอ่ะมันเข้ากระดูกจริงๆนะคือมัน
ตายได้เลยไฮโปมีเดียไฮโปตีเมียสักอย่างหนึ่ง so guns นะคะก็คือพวกปืน supplies ก็คืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาขนมาด้วยนะใช้คำว่า supplies Paul tried not to think of those Nazi machine guns and cannons poking out from the cliffs like hungry beasts waiting for their prey. So instead, he thought of the question he'd been meaning to ask Mr. Lyon since he arrived at the castle. Try not to think of those Nazi machine. Try not to think พยายามจะไม่คิดถึงอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะคำนี้ออกเสียงว่า machine ch เวลาเขียนออกเสียงเป็น shทำไมอ่ะภาษาฝรั่งเศสเนี่ยยืมเข้ามาเวลาเห็นอะไร ch ที่อยู่ตรงกลางแบบเนี้ยส่วนมากนะไม่ใช่ทุกคำส่วนมากจะออกเป็นเสียง sh so machine แล้วก็ไม่อ่าน machine เนาะ machine เสียงชวาคืออะไรอ่ะพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยชวาคือเสียงนะคะมันจะไม่ออกเสียงแบบ machine ไม่ขนาดนั้น machine โอเค guns and cannons machine gun ก็คือปืนกลใช่ไหม cannons ก็คือปืนใหญ่ใช่ไหมที่ระเบิดเป็นกลมๆpoking out ก็คือแย่ออกมาก็ได้ poking out ก็คือมันแบบมันเลื่อนออกมาก็ได้มันโผล่ออกมาคิดออกละ like hungry beasts waiting for their prey ตรงนี้แปลว่าเหยื่อตรงเหยื่อ ขอโทษค่ะเหยื่อตรงข้ามกับ predator คือผู้ล่าไปหมดละผู้ล่า predator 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 คือผู้ล่า prey คือผู้ถูกล่านะจ๊ะออกเสียง pr ด้วยเด้อ prey เพราะว่าถ้าเธอไม่มี r เธอออกเป็น pay ก็คือจ่ายเงินไปกันใหญ่เลยทีนี้ยังไง beast ไม่มี s ออกเสียงว่า beastมี s เป็นยังไงจำได้ไหมมันคลัสเตอร์อีกแล้ว beast ไหวไหมอ่ะไม่ไหวนะตัดทีทิ้ง beast แต่ยังทีทิ้งในที่นี้หมายความว่าไม่ต้องออกถึกหนักนะคะแต่มันยังมีเสียงตัดของมันอยู่นะไม่ beast อย่างนั้นไม่ใช่ beats เห็นไหมนิดหนึ่งค่อยๆไปเด้อ so instead he thought of the question he'd been meaning to ask Mr. Lyon since he arrived at the castle instead ask arrived question ไม่ question ไม่ใช่ question นะ que ถ้าไม่ใช่ ฉันหมายถึงภาษาเกาหลีนะ เหมือนกับเวอย่างเงี้ยแต่มีคอควายข้างหน้า question castle ไม่อ่าน castle นะคะตัว t ตัดทิ้งเสียง silent นะ castle ปราสาทMr. Lyon he whisperedเห็นไหมed whispered ตีนะ whispered what about that burned body they found near the tower burned ก็คือไอ้ร่างคำว่า body ไม่ได้หมายความว่าร่างกายนะทุกคนใน context นี้ body คือคำว่า body มีความหมายเยอะนะไม่ใช่แค่ร่างกาย body ในที่นี้คือศพนะคะร่างที่เจอถูกเผาใกล้ๆกับ tower อ่ะแล้วมัน what about เห็นไหมมันยังไงอ่ะ what about it like what happened why is it there tell me okay He glanced at Mr. Lyon and to his surprise his teacher wore a faint smile. We made it up, he said, stepping over a fallen something. Okay. So glanced at ก็คือเหลือบตามองห่างตานิดนึงไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดนะแค่เหมือนกับก็ถามแล้วก็แบบไม่ได้มองตรงๆอะไรเงี้ย glance at แป๊บTo his surprise ก็คือแบบไม่ได้ทันตั้งตัวเกิดขึ้นนะคะ teacher wore a faint smile คำว่า wore มาจากคำว่า wear นะคะทีนี้สวมใส่เป็นลมยิ้มเป็นลมสวมใส่อะไรวะไม่ได้นะแปลตรงตัวไป wear wore smile or wear smile ก็คือมันจะมีความเหมือนกับแอบยิ้มอะมีในหน้ามีความขึ้นมานิดๆนะคะ faint ในที่นี้ก็คือเบาๆยิ้มเบาๆยิ้มไม่เยอะจางๆนั่นแหละwe made it up
made up ก็มีความหมายเยอะอีกแล้วเธอ made up มาจาก make up นะคะ make up ที่เราเจอกันบ่อยๆก็จะเป็นพวกเครื่องสำอางถูกไหม make up หมายความว่าดีกันแล้วก็ได้นะคะ oh they broke up now they make up now ใน context นี้ make up หมายความว่าสร้างมันขึ้นมาโกหกนั่นเองนะคะ we made it up did you made up the whole story เธอสร้างเรื่องขึ้นมาทั้งหมดเลยเหรอเห็นปะอันนั้นแหละso stepped over a fallen branch ch นะตัวควบมาด้วยนะ branch the burned body was a lie a trick Pierre wrote up a report in the police department to make it appear official the burned body was a lie โกหกเป็นเรื่องโกหกนะคะ a trick ก็แค่แบบเป็น trick อะPierre wrote up a report คำนี้ออกเสียงว่า a report wrote up a report ก็คือใช่ไหมก็ไปเหมือนกับ police station เขาก็เขียนรายงานอะไรของเขาเนาะคำนี้คือ police ไม่อ่าน police นะคะ police department เห็นไหม department to make it appear official appear make it appear official ก็หมายความว่าคือสร้างขึ้นมาเพื่อให้มันดูเป็นทางการคำว่า official หมายความว่าอะไรสักอย่างทางการนะ appear คือปรากฏตัวขึ้นเธอจะแปลว่าเพื่อทำให้มันปรากฏตัวขึ้นอย่างเป็นทางการก็งงใช่ไหมก็คือทำให้มันดูเป็นทางการนั่นเอง and it worked แล้วมันก็ได้ผลเว้ยnobody came to the castle Mr. Leon went on he looked at Paul until you showed up show up ก็คือเธอก็โผล่มานะคะ what about the dragon ไม่ใช่ดราก้อนนะ dragon Paul asked pointing to a gap in the big bush they needed to pass through do you think about it when you at the castle pointing to a gap คือช่องว่างใช่ไหมระหว่างฉันกับเธอ gap ฉันเล่นมุกแบบอยู่ๆก็มานะเธอต้องตามให้ทันนะโอเค so a big bush big in a big bush นะคะ they needed ไหวไหมไหวสิเนี่ยจะไม่ไหวแล้วเนี่ยอีกนิดนึงเนี่ย needed เพราะว่าตัวดีใช่ไหมก็เพิ่มมาอีกหนึ่งเสียง needed to pass through นะคะ pass through ก็คือผ่านไปDo you think about it when you're at the castle? Mr. Leon actually slept at the castle, Mamong has said. I do. Mr. Leon said, quite a bit. ไม่ใช่ quiet ละเห็นปะ quite a bit หมายความว่าเยอะอยู่นะquite a bit ไม่ได้หมายความว่านิดหน่อยนะนิดหน่อยหมายความว่าก็เยอะอยู่ quite a bit but not in the way you might think.In the legend, the dragons protect the castle. And when there was a war, the people of Le Croc ตัว ฝรั่งเศสเวลาฉันอ่านถูกไหมเนี่ย Le Croc would rush to the castle for safety. Not in the way you might think. ไม่ใช่แบบที่เธอคิดหรอกนะin the legend ในตำนานนะคะ legend ไม่อ่าน legend แล้วไม่อ่าน legend ไม่ขนาดนั้น legend the dragon protects the castle นะคะ protects ไม่ protects the dragon protects the castle ก็หมายความว่ามันปกป้อง castle ใช่ไหมwhen there was a war, the people of Le Croc would rush to the castle for safety. Rush to หมายความว่ารีบมาไปที่ไหนสักที่หนึ่งค่ะ Rush to the hospital รีบไปโรงพยาบาล Rush to the castle for safety รีบมาที่ปราสาทเพื่อความปลอดภัยใช่ไหม safety. Paul thought about this. So this old castle had always been a place where people could hide from danger.So thought about this. So this old castle had always been ไปด้วยกันนะ verb to have เป็นยังไงคะ always been a place
where people could hide from danger ฉันออก danger อีกละ danger ออกเอ็งนิดหนึ่ง danger ไม่ danger ไม่เอา danger I haven't been to the tower ฉันไม่เคยไปเลยนะ tower เนี่ย Mr. Leon continued It seems ready to crumble apart but I've looked up there plenty of times It seems ready to crumble เห็นไหม ไม่อ่าน crumble เสียงควบ crumble apart ก็คือมันถล่มลงมาเนาะแบบมันก็เก่าแล้วอะปราสาทอะเนาะ I've looked up the plenty of plenty of times ก็คือบ่อยๆอยู่เด้อI haven't seen any glowing eyes or heard any whooshing wings ดูฉันก็แอบดูบ่อยเหมือนกันก็ยังไม่เคยเจอ glowing eyes ก็คือเหมือนพวกแบบตา glowing อะแบบตามังกรตาสัตว์ตอนกลางคืนอะมัน glow อะสว่างอะหรือว่า heard นะคะ any whooshing wings whooshing ก็คือเสียงแบบ whoosh เสียงปีกใช่ไหมเวลามันขยับปีกเขย่าเปล่าวะไม่ใช่นะปีกขยับ แต่ไทยเป็นไทยโอเค to tell you the truth นะคะ to tell you the truth บอกความจริงนะ to tell you the truth though แต่ว่าเอาจริงนะให้บอกจริงนะ I wouldn't mind if I did It's lonely in that castle when I'm sleeping there at night It's nice to think that there's something watching over all of us To tell you the truth though ให้บอกแต่เอาจริงๆนะ I wouldn't mind if I did หมายความว่าฉันก็ไม่ติดหรอกถ้าฉันจะเห็นในที่นี่หมายถึงเห็นมังกรใช่ไหมคะ It's lonely in that castle มันเหงามากเด้อในปราสาทเนี่ย When I'm sleeping there at night it's nice to think that there's something watching over me something watching over หมายความว่ามีคนแบบคอยมองลงมาอยู่คอยปกป้องเราอยู่คอยดูเราอยู่อันนี้คือไม่ได้เหมือนทางจะเป็นทางแบบ spiritual นิดนึงนะมีความเหมือนกับวิญญาณหรือว่าเทพอะไรเงี้ยปกป้องเราอยู่นะคะ watching over all of us Paul nodded he liked that idea too They chatted quietly for another couple minutes until the smell of salt water tickled Paul's nose. They were getting closer to the beach. Smell of salt water tickled Paul's nose. Tickled ที่จริงหมายความว่าจักรจี้ tickle I'm tickling อย่างเงี้ยก็แบบฉันเป็นคนแบบบ้าจี้ I'm ticklish I'm sorry ทีนี้tickle the nose นะคะเป็นสำนวนหมายความว่ามันเตะจมูกมันไม่ kick the nose นะภาษาอังกฤษไม่ kick the nose บ้านเราคือเตะจมูกใช่ไหม tickle คือมันแค่มาแบบทำให้มันแบบอย่างนี้เฉยๆก็คือเริ่มได้กลิ่นทะเลละกลิ่น salt water okay they were getting closer to the beach it was time to stop talking หยุดคุย stop to talk หยุดเพื่อจะคุยไม่เหมือนกันนะ stop ตามด้วยเจอรั่นหมายถึงว่าให้หยุดทำสิ่งนั้น stop talking stop looking at me stop walking stop thinking หยุดคิดหยุดทำหยุดเดินหยุดอะไรสักอย่างแต่ถ้าเราพูดว่า stop to think I need to stop to think ฉันต้องหยุดเพื่อที่จะคิด I need to stop to drink ฉันต้องหยุดเพื่อที่จะไปดื่มน้ำ I need to stop to breatheฉันต้องหยุดเพื่อจะหายใจนะจ๊ะไม่เหมือนกันเด้อ This was where most of the Nazi lived and where Stroop had his headquarters เห็นปะเธอถามไหมStroop คืออะไรStroop คุณจะบอกแล้วใช่ไหมเวลาอ่านอยู่แล้วเจอตัวใหญ่ที่ไม่ใช่ตัวหน้าของประโยคนะอยู่ๆก็ตัวใหญ่ขึ้นมาอย่างเงี้ยชื่อคนชื่อสัตว์ชื่อสิ่งของชื่อสถานที่ชื่อเจาะจงใช่ไหมคะเห็นไหม Nazi ตัว N เหมือนกันนะเป็นชื่อเจาะจงนะคะ headquarters ก็คือสำนักงานใหญ่ headquarters ไม่อ่าน headquarters นะไม่เอานะ headquarters they crept along zigzagging their way to the cliffs there were Nazi guards patrolling the streets but they looked relaxed. Some talked and joked. Guards
zigzagging ก็เหมือนกันเลยค่ะภาษาไทยก็เหมือนกันเนาะ zigzag ไป zigzag มาแต่ภาษาอังกฤษจริตต้องมีใช่ไหมช่องนี้คือจริตเยอะมันก็จะต้องอ่านว่า zigzagging ไม่อ่าน zigzagging ไม่เอา zigzaggingตัว z เสียงสั่นนะจ๊ะpatrolling the streets ก็คือเดินก็เขาเรียกว่าอะไรนะคุณจะแปลไปแล้วตอนนั้น patrolออกลาดตระเวนอะไรอย่างนั้นใช่ไหมแต่ทีนี้ patrolling the street ก็คือจะออกลาดตระเวนถนนไหมมันก็ไม่ขนาดนั้นก็คือเดินไปเดินมาอยู่ในถนนนั่นแหละนะคะ they looked relaxed some talked and joked ก็ดูผ่อนคลายดีนี่คุยกันไปโจ๊กกันไปว่างั้น head office กับ headquarters ต่างกันยังไงนะครับน้องวอนที่จริงก็ไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นนะคำว่า head office มันจะมีความเล็กกว่า headquarters มันก็มีความพูดทำในภาษาพูดมันก็พูดได้หมดนะแต่ถ้าสมมุติเธออยู่ในองค์กรที่มันไม่ใช่แค่เป็นบริษัททั่วไปมันเป็นองค์กรหลายๆอย่างใหญ่ๆอย่างเงี้ยเขาจะใช้คำว่า headquarters พวกสำนักงานอะไรใหญ่ๆที่เป็นของรัฐบาลอย่างเงี้ยเขาจะใช้คำว่า headquarters แต่ในเซนส์ของการใช้ภาษาก็ใช้ได้ทั้งคู่ค่ะไม่ต่างกัน so to them this was just a regular night Paul thought of Hitler sleeping peacefully with no idea of what was about to happen Paul led Mr. Leon over a stone wall down a weedy path เหมือนหน่วยงานของราชการใช่อารมณ์นั้นใช่ไหม so regular ไม่อ่าน regular นะคะ regular night ก็คือวันปกติเหมือนทั่วไปเหมือนกับคืนปกติdown a weedy path weedy ก็คือหญ้าพวกอะไรที่มันขึ้นสูงเขียวๆอะไรเต็มไปหมดพวกหญ้าที่แบบเราตัดทิ้งweedy นะคะทางเนาะ path and through another hedgerow on the other side the Nazi had put up barbed wire ได้แล้วนะคำศัพท์นี้นะ barbed wire but Mr. Leon put on thick leather gloves and took out a pair of large wire cutters thick leather คือหนังนะคะหนังแบบหนังถุงมือหนังอะไรพวกเนี้ยรองเท้าหนังเขาเรียกว่า leather gloves เสียงควบอย่าลืมนะคะ gloves and took out a pair of large pair wire cutters อีกแล้วค่ะ US พอ TT อยู่ด้วยกัน cutters ได้ยินไหมมันกลายเป็นแบบ the cutters ถ้าเป็น UK ก็อาจจะเป็น cutters I don't know don't take me for it ฉันไม่รู้นะอย่าว่าฉันนะฉันเดาเอาแต่ว่าถ้าเป็น the US will read as cutters so he pulled and cut the twisted sharp pointed wire without shredding his skin cut the twisted คิดภาพออกไหมมัน twisted มันคือพันกันอย่างเงี้ยมันพันกันอย่างงี้ไหม barbed wire ก็คือนี่ใช่ไหมที่เราคุยกันไปแล้วเนาะเด้งแบบนี้เพราะฉะนั้น wire cutters ก็คือตัวตัดลวดไงใช่ไหมเดาได้ใช่ไหมคะนางก็ตัดนู่นนี่นั่นออกไปเสร็จปั๊บไม่โฟกัสโอเค sharp pointed ก็ตรงตัวเลยค่ะมันแหลมนี่ sharp point shredding his skin ก็คือเขาต้องใส่ถุงมือไงเพื่อที่จะไม่ได้ทำผิวหนังตัวเองแบบลอกหรือหมายความว่าถูกตัดนั่นแหละถูกคัดผิวหนังอะไรอย่างเงี้ย They hiked up a steep hill and then there were 10 deadly naval wolfers lined up in a row hiked up ก็คือไต่เวลาเขาบอกว่าบ้านเราไม่ค่อยทำหรอกบ้านเรามันร้อนแต่ฝรั่งเขาจะมีการไป go on a hiking ก็คือเดินเข้าป่าเดินขึ้นป่าอะไรของเขาน่ะบ้านเราเข้าไปก็ยุงกัด2 นาทีออกละเนาะ คำว่า hiked up นะคะ steep ก็คือชันhill ก็คือขุดลูกเขาไหมมันไม่ใช่ภูเขาใหญ่ๆขนาดนั้นนะมันเป็นเนินเขา
เนินเขาถูกแล้วลูกเขาไม่ใช่ลูกเราโอเค steep นะคะชันมากๆvery steep like that and you walk up like this okay and then there they were นั่นไง 10 deadly nimble wolfers lined up in a row lined up ก็คืออยู่ต่อๆกันไปใช่ไหม in a row ก็เหมือนกันเลยค่ะก็คือมันตุ๊บไปพร้อมๆกันนั่นเองวันนี้เสร็จแค่นี้นะทุกคน chapter 15 พรุ่งนี้นะคะวันนี้เราอ่านมา3 chapter นะโอเคอยู่เป็นยังไงบ้างพอจะจับได้ไหมเอ่ยลองอ่านกันไปแล้วก็เธอต้องคือมันไลฟ์แล้วมันไปเร็วเนาะเพราะฉะนั้นฉันแนะนำไปตามดูย้อนหลังแล้วค่อยๆนั่งฟังแล้วดูไปเรื่อยๆเธอรู้สึกว่าถ้าสมมติเธอใช้เวลากับมันประมาณ1 เดือนนะเธอจะออกเสียงเก่งขึ้นเยอะเลยนะวิดีโอฉันมีเป็น100แล้วในนั้นนะเพราะฉันตัดเยอะเลยเกินไลฟ์ที2 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยหน้าโปรไฟล์ TikTok นะคะแล้วก็กดลิงก์เข้าไปตามได้เธอนั่งฟังไปเรื่อยๆมีผิดพลาดก็ต้องขออภัยนะทุกคนแต่คือนะ nobody perfect okay I don't think well most of the time I'm not but there is soถ้าใครเจอก็บอกกันได้นะจ๊ะไม่ได้ว่าอะไร so anyway have a good night guys I'm gonna have to go eat and cook and all do that stuff you guys have a wonderful night it's Friday tomorrow นะคะถ้าพรุ่งนี้อยากเจอกันคือจะมาประมาณ 10 โมงก็จะอ่านต่อนะประมาณ1 ชั่วโมงแล้วก็เดี๋ยวเล่มนี้เสร็จแล้วก็จะกลับมาเล่นเดิมละนี่ยังอ่านไม่จบเนี่ยข้ามไปข้ามมาอยู่นะคะแต่รู้สึกว่าอยากจะออกเสียงฝึกออกเสียงเพราะว่าเข้าถึงเหมือนเขาว่ามันมีคนที่อยากจะฝึกออกเสียงค่อนข้างที่จะแบบเยอะอยู่เหมือนกันก็น่าจะเข้าถึงได้มากขึ้นอะไรอย่างนี้เนาะ Okay guys I got to go you guys see you tomorrow 10 o'clock set your alarm if not go rewatch my rerun on YouTube and if you see my face pop up on your feed please like and save and interact so that TikTok can send me to some people else to more people นะคะ engaging alright bye guys ขอบคุณมากค่ะพี่ธนากรคุณ FF ชอบมากเลยขอบคุณนะคะทุกคนอยากเก่งสู้ๆเด้อทำบ่อยๆนะคะทำบ่อยๆแล้วเดี๋ยวเราก็จะเริ่มฝึกมั่นใจของเราได้เองสำหรับวันนี้ขอบพระคุณนะคะ bye guys thank you